หอย400 3 บาทได้400จุ๊บไอ้ระหว่างก็ถูกแค่ถูกหวย3 บาทสุดยอดมาขี่มอไซค์เลยกันสองคนน้องเดียวกินหัวหมดทั้งน้องก็มาผ่านน้ำมันรักกันจะจ้าทุกทีจะไปต่อกับพี่คนเดียวแน่นอนโอ้บางแสนโอ้บางแสนแค่ที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอนโอ้บางแสนโอ้บางแสนแค่ที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอนโอ้บางแสนโอ้บางแสนแค่ที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอนดูแลอย่างทั่วถึงผมเองก็เป็นลูกค้าของบีวิกเช่นเดียวกันนะครับมีพี่ๆคนไหนเคยเห็นหน้าผมไหมครับเวลาอยู่ที่บีวิกมีหรือเปล่าการจะยก